สวัสดีครับเหล่าจอมยุทธทุกท่านพบกับผมโพสต์จากช่อง Possession กันอีกเช่นเคยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการ walk through และเล่าเรื่อง Quest Deep in Flame นะครับโดย Quest นี้จะสามารถเข้าถึงได้หลังจากเล่น Quest ในเรื่อง Chapter ที่1 Heaven Have No Peer จบแล้วเท่านั้นนะครับเพราะงั้นใครยังเล่นในเรื่องไม่จบไปเล่นให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาดูได้นะครับจะได้ไม่โดนสปอยนะเตือนแล้วนะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วหรือใครไม่ซีเรียสเรื่องสปอยเชิญรับชมได้เลยครับหลังจากจบ Quest บทที่1 Heaven Have No Peer และแผนที่หมู่บ้านเปลี่ยนไปแล้ว ในแผนที่จะปรากฏสัญลักษณ์บอสโลกบริเวณ Blissful Retreat ขึ้นมา เราสามารถกดติดตามสัญลักษณ์ได้เลยครับ โดยการเดินทางก็สามารถเริ่มจากหินวาร์ป Blissful Retreat ได้เลย เมื่อวาร์ปมาแล้วให้วิ่งลอดซุ้มประตูผ่านพื้นที่หมู่บ้านตรงไปเรื่อยๆ จนเจอกับซากบ้านที่โดนไฟไหม้หลังหนึ่ง ในบริเวณนั้นจะมีดาบของพี่เตาปักอยู่ข้างต้นไม้ เมื่อเข้าไปใกล้ๆ เกมจะให้เราไปสัมผัสดาบ เมื่อสัมผัสแล้วตัวเราจะเข้าไปสำรวจและสงสัยว่ามันคือดาบของใคร ในขณะนั้นเองเราก็จะได้ยินเสียงใครบางคนเรียกเราให้ไปหากล้องอยู่ในหัวอีกด้วย หลังจากสำรวจดาบและพื้นที่บริเวณนั้นอยู่สักพัก จะด้วยเสียงในหัวนั่นหรือความรู้สึกบางอย่างจากดาบเล่มนั้นก็ตาม สุดท้ายตัวเราก็จะนอนลงข้างกับดาบนั้นแล้วหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาเราจะพบตัวเองอยู่ที่ป่าไผ่และได้ยินเสียงของลุงเจียงที่คุ้นเคยเรียกเราให้ตามเขาไป เมื่อเดินตามทางไปเรื่อยๆเราก็จะพบกับสถานที่มหัศจรรย์ที่เหมือนไม่ได้อยู่ในโลกทั่วไป ต่อจากนั้นเควสจะยังให้เราเดินตามทางไปเรื่อยๆด้วยการใช้วิชาตัวเบากระโดดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแบบฟินสุดๆหลังจากเราโดดฟึบฟับฟึบฟับอยู่สักพักเราก็จะได้มาถึงบ้านหลังหนึ่งที่คล้ายกับเป็นกระท่อมลุงเจียงในสมัยก่อนเมื่อเดินเข้าไปที่กระท่อมเราจะพบกับคนหนึ่งที่เกมเรียกว่าผู้อาวุโสลึกลับเขาจะถามเราว่าออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ16ยังจำทางกลับบ้านได้ไหมมาที่นี่ทำไมและรู้ไหมว่าเส้นทางต่อจากนี้มันคืออะไร ด้วยความจับต้นชนปลายไม่ถูกตัวเราจะตอบไปทั้งหมดว่าไม่รู้หรือไม่แน่ใจและถามกับชายคนนั้นไปว่าเขาคือใครแต่ชายคนนั้นกลับตอบกลับมาด้วยการโยนหมวกมาที่เราและพูดว่าข้าก็เหมือนเจ้าเป็นคนของยุทธภพและเริ่มการต่อสู้และแม้ว่าคุณจะสู้อย่างเต็มที่แค่ไหนก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถชนะเขาได้เกมมันบังคับแพ้ด้วยนะครับเมื่อจบการต่อสู้ชายคนนั้นจะบอกกับเราประโยคหนึ่งว่ามีเพียงผู้ที่ไม่มีบ้านให้กลับเท่านั้นแหละที่ร่อนเร่ไปในยุทธภพ และบอกให้เราตามเขาไป จากนั้นการกระโดดด้วยวิชาตัวเบาแบบสุดคูลก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง จนกระทั่งเราไปหยุดที่บันไดถ้ำแห่งหนึ่ง ตัวผู้อาวุโสจะหยุดและบอกเราว่าต่อจากนี้เราต้องไปต่อคนเดียว เส้นทางต่อมาให้เดินขึ้นบันไดเพื่อออกจากถ้ำและเกมจะพาเราเดินไปในดินแดนที่สวยงามตระการตา ดั่งแดนฝันที่ไม่เคยประสบพบสิ่งเลวร้าย ในจุดนี้เพื่อนๆจอมยุทธดำเนินเควสต่อไปก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าแผนที่นี้จะกลับมาไม่ได้แล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ หลังจากเรากลับมาบังคับตัวละครได้แล้ว ให้เดินไปตามทางผ่านซุ้มประตู ทางด้านขวาจะมีหินวาร์ปที่ชื่อดีมเรียม Blissful Retreat หรือก็คือแดนฝันของ Blissful Retreat นั่นเอง ภายในแดนฝันจะมีทั้งสภาพแวดล้อมผู้คนและสิ่งก่อสร้างของหมู่บ้านก่อนที่จะถูกเผา ดังนั้นใครที่จะเก็บ achievement หรือ quest ย่อยกับ NPC บางตัวที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่หลักอีกต่อไปแล้วเพราะว่าหมู่บ้านถูกเผาไปแล้วนะครับสามารถกลับมาทำได้ในนี้นะครับเมื่อเดินตาม quest ไปจนถึงอาคารที่เก็บเหล้าเราก็จะเจอกับลุงโจที่ควรจะจากไปแล้วลุงแกจะเล่าว่างานเทศกาลกำลังจะเริ่มขึ้นแต่มีคนนอกมาเมาเหล้าดื่มเหล้าสร้างเรื่องอยู่และถามเราว่าจะทำอย่างไรดีตัวเราจะอาสาไปจัดการเรื่องนี้ให้ และเมื่อเดินตามเควสไปเราก็จะพบกับพี่เตากำลังกินเหล้าที่เอาไว้จัดงานอยู่ หลังจากปะทะคารมกันนิดหน่อยการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น ท่วงท่าการโจมตีของพี่เตาจะค่อนข้างชัดเจนและไม่รวดเร็วมาก หากลองสังเกตดีๆจะแพรี่ได้ไม่ยากครับ สงสัยพี่แกอ่อนให้ หลังจากจบการต่อสู้พี่เตาจะคืนเหล้าให้และเดินจากไป หลังจากนั้นให้เรากลับไปคุยกับลุงโจว่าเราจัดการเรียบร้อยแล้ว ทางลุงโจจะขอให้เราช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือยกไหเหล้าไปวางบริเวณที่หนึ่งในงาน เมื่อนำไปวางเสร็จเควสจะให้เรากลับไปหาลุงโจจากนั้นเวลาในเกมจะข้ามไปช่วงกลางคืนก่อนเริ่มเทศกาลให้เราวิ่งไปที่จัดงานบริเวณท่าเรือกลางน้ำก่อนเข้าไปกดเริ่มงานนะครับแนะนำว่าให้มองไปรอบๆจะมีฝูงชนชาวบ้านในบิทฟูดิทิสมารอเริ่มงานอยู่ใครอยากจะถ่ายรูปอะไรก็จัดให้เต็มที่เลยนะครับ
ระหว่างเดินผ่านบริเวณนั้นทางลุงโจจะบอกกับเราด้วยว่าเราจะเป็นคนที่3ที่เข้าไปตีจุดไฟในงานเทศกาลและให้กำลังใจเราเมื่อถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็ไปเริ่มงานเทศกาลที่เตาหลบได้เลยภายในงานเทศกาลที่พิธีเปิดคือการนำเหล็กหลอมร้อนมาตีให้เศษไฟกระจายออกไปดั่งดอกไม้ไฟที่สวยงามตีครั้งแรกเพื่อความมั่งคั่งตลอดปีตีครั้งที่2เพื่อความรุ่งเรืองของการงานและธุรกิจตีครั้งที่3เพื่อความสงบสุขตลอดไปการตีทั้ง3นี้เปรียบดั่งตลกร้ายทั้งที่เราเป็นคนตีให้สงบสุขตลอดไปแต่ก็เป็นเราเองที่ไม่สามารถรักษาความสงบสุขนี้ไว้ได้ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกับงานเทศกาลชั่วขณะนั้นเราได้พบว่าตัวเองได้มาอยู่ในหมอกควันประหลาดพร้อมกับเสียงและเงาของชายไว้หนวดไว้เคราที่เราเคารพรักได้ปรากฏขึ้นและบทสนทนาครั้งสุดท้ายระหว่างเขากับเราก็ได้เริ่มขึ้น小子，可以走了。去哪儿？你想去哪儿就去哪儿。那你们呢？别垮个脸了。本来答应带你去江湖走一走，结果，接着。หลังจากนั้นเราก็จะตื่นขึ้นจากความฝันพร้อมหยิบดาบของพี่เตาเล่มนั้นขึ้นมาและพูดออกมาเหมือนอยากจะบอกกับใครสักคนว่าตำนานแห่งอี้เตาข้าได้รับมาแล้วและ Quest Dream in Flame ก็จะจบลงเท่านี้ครับสำหรับใครที่เล่นจบแล้วแต่ยังอยากไปเดินเล่นถ่ายรูปรวมถึงทำ Quest ย่อยเก็บ Achievement ต่างๆกับ NPC บางตัวใน Blissful Retreat สามารถกลับไปในแดนฝันได้ผ่านทางแมปโดยบริเวณซ้ายล่างจะมีไอคอนให้เราเปลี่ยนพื้นที่อยู่แล้วดีมสเคปของ Blissful Retreat จะอยู่ในนั้นครับแต่ถ้าท่านจอมยุทธท่านใดเคยเข้าไปแล้วแต่บังเอิญไม่ได้เปิดหินวาร์ปไว้ไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถเข้าไปในแดนฝันได้ด้วยวิธีเดียวกับตอนเริ่มเควสก็คือไปแตะดาบพี่เตาที่เดิมนั่นแหละครับโดยดาบเนี่ยจะพาเราวาร์ปไปใกล้ๆหินวาร์ปเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปสั้นๆนี้ถึงแม้จริงๆแล้วเควสเนี้ยจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนในระหว่างเดินเควสเลยมีที่ต้องหาหน่อยก็แค่เริ่มเควสที่ไหนแต่ส่วนตัวผมก็อยากทำมันออกมาอยู่ดีเพราะว่าเควสเนี้ยผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่เควสที่ทำเพื่อให้หายคิดถึงหรือสานต่อเรื่องราวของตัวละครใน Blissful Retreat เท่านั้นแต่มันเป็นเหมือนบทสรุปที่แท้จริงของเควสบทแรกสำหรับตัวละครเราการได้เห็นและได้ร่วมเทศกาลที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้อีกกับเพื่อนๆสหายใน Blissful Retreat การได้คุยกับพี่เตาได้รับเจตนารมณ์ของพี่เขามาสานต่อเป็นเหมือนการเตรียมตัวเตรียมใจท่องยุทธภพให้แก่ตัวเราอย่างแท้จริงนักคำกล่าวที่ตัวผู้อาวุโสลึกลับคนนั้นได้บอกกับเรามีเพียงผู้ที่ไม่มีบ้านให้กลับเท่านั้นแหละที่ร่อนเร่ไปในยุทธภพยังไงก็ตามถ้าหากชอบเรื่องราวและการ์ดต่างๆในยุทธภพแบบวินสมิธแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆจอมยุทธทุกท่านได้รับชมกันอีกเยอะๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน See you again someday somewhere ครับ